โอเควันนี้เนเดย์จะมาทำการแบตเทิลมือถือถ่ายรูปนะครับระหว่างเทคโนคาร์มอล19 Pro 5G และ Oppo A96 ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับสีที่วางจำหน่ายของ Tecno Camel 19 Pro 5G ก็จะมีอยู่2สีนะครับก็คือสีดำ Eco Black และสีเขียว Cida Green ในส่วนของ Oppo A96 ก็จะมีอยู่2สีเหมือนกันก็คือสีดำ Starry Black และสีชมพู Pearl Pink ขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้ว Full HD Plus Refresh อยู่ที่ 120Hz มาที่ฝั่ง Oppo A96 ตัวนี้ขนาดหน้าจอ 6.59 นิ้ว Full HD Plus Refresh อยู่ที่ 90Hz ระบบปฏิบัติการ iOS 8.6 บน Android 12ระบบปฏิบัติการ Color OS 11.1 บน Android 11รุ่นนี้รองรับสัญญาณ 5G รองรับสัญญาณ 4G ใช้ CPU Dimensity 810รองรับ 5G GPU Mali G57 MP2 ตัวนี้ใช้ CPU Qualcomm Snapdragon 680 GPU Adreno 610ถ้าถามว่าตัวไหนเหมาะกับการเล่นเกมเหมาะกับการใช้งานกว่าถ้าเปรียบเทียบคะแนนนะตัว Dimensity 810จะทำคะแนนได้ดีกว่าทั้งในส่วนของ CPU GPU RAM 8GB สามารถเพิ่ม RAM เสริมได้อีก 5GB เป็น 13GB ตัวนี้ ROM 128GB RAM ที่ให้มา 8GB สามารถเพิ่ม RAM เสริมได้อีก 5GB ROM 256GB ในส่วนของกล้องหลัง Tecno Camel 19 Pro 5G จะมีอยู่3ตัวกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่64ล้านพิกเซลมีระบบ OIS และ EIS ก็คือระบบกันสั่น2ระบบเลยนะครับมีกล้องมาโคร2ล้านพิกเซลมีกล้องโบเก้2ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหลังก็จะมีอยู่2ตัวกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่50ล้านพิกเซลกล้องตัวที่2เป็นเลนส์โบเก้ความละเอียดอยู่ที่2ล้านพิกเซลตัวนี้จะไม่มีระบบกันสั่นนะครับในส่วนของกล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่16ล้านพิกเซลความละเอียดของกล้องหน้าจะอยู่ที่16ล้านพิกเซลแบตจะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จเร็ว33วัตต์ในส่วนของแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมและรองรับชาร์จเร็ว33วัตต์เหมือนกันมาดูที่รูปทรงของฝั่ง Camel 19 Pro 5G นะครับตัวบอดี้ก็จะออกเรียงแบบนี้ในส่วนของ Oppo A96ตัวขอบของตัวเครื่องก็จะเป็นแบบโค้งหม่นแบบนี้มาดูรอบๆของตัวเครื่องกันนะครับเป็นยังไงบ้างชอบกันแบบไหนลองดูนะครับและนี่คือเปรียบเทียบหน้าจอของ Camel 19 Pro 5G และ A96เดี๋ยวมาลองดูภาพเปรียบเทียบที่ณเดย์ได้ทำการทดสอบถ่ายมานะครับTecno Camel Pro Series จะมีรุ่น 4G ด้วยนะครับและนี่คือสี Mondrian Color ที่เป็นสีพิเศษจุดเด่นของเขาก็คือฝาหลังที่เปลี่ยนสีได้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเมื่อตัวเครื่องโดนแสงแดดจะเป็นอย่างไรบ้างเป็นยังไงบ้างครับเห็นไหมโอ้โหยังแนวดูสีดิสีพาสเทลด้วยสวยมาก